กลับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่กล้องฟิล์มกับแก๊งอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดยังชุดเดิมเพราะว่าถ่ายวันเดียวว่ามีคไม่ได้ลุกไปกินน้ำเลยนะจากคลิปน้ำพริกมีแนะนำมาว่าควรจะเอากล้องที่มีอยู่เนี่ยมารีวิวสั้นๆกระชับรีวิวแบบควิกๆเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีเยอะขนาดนี้ซื้อมาขายไปครับส่วนใหญ่แล้วซื้อมาจากบิดจาก eBay ในราคาที่เสี่ยงดวงมากเดี๋ยวขอข้ามตรงนั้นไปเฮ้ยทำไมแสงเปลี่ยนอันนี้เรื่องปกติเนี่ยอังกฤษแสงเปลี่ยนโอเคแสงกลับมาละวันนี้ก็เลยจะมารีวิวกล้องทวินเลนส์ TLR นะครับเริ่มจากยี่ห้อที่ผมชื่นชอบก็คือ Yashica ตัวนี้นะครับ Yashica Matte เคยสำหรับคนที่ดูคลิปที่แล้วที่เรารีวิวไปแล้วก็อาจจะได้ความรู้จากมันไปบ้างเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับบ้านเราน่าจะหาซื้อง่ายอยู่เพราะว่ามันญี่ปุ่นกับไทยอ่ะใกล้กันแต่ที่เนี่ยค่อนข้างแรเพราะว่ามันไกลกันแรคืออะไรมองเนี่ยเหรอแรไอเทมอะทวินเลนก็อย่างที่พูดไปในคลิปก่อนก็คือเป็น2เลนที่บันทึกภาพคือตัวข้างล่างเลนที่มองภาพคือตัวข้างบนนะครับตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเพราะมันเป็นก้านโยกฟิล์มที่ใช้ก็ใช้120ถ่ายได้12รูปต่อ1โรนะครับนี่นะครับ Yashica Matte ปีนี้ไม่แน่ใจนะครับไปเสิร์ชวิกิพีเดียโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวคร่าวๆของกล้องตัวนี้กันนะครับว่าการใช้งานกับส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับเอาส่วนประกอบก่อนเนาะส่วนประกอบของมันทวินเลนส์ก็มีเลนส์2อันข้างบนเอาไว้รับภาพแล้วสะท้อนขึ้นมาในกระจกนี้เพื่อเรามองส่วนเลนส์ข้างล่างคือเลนส์ที่บันทึกภาพมันจะบันทึกภาพเวลาที่ชัตเตอร์ทำงานชัตเตอร์คือตัวนี้เวลากดจึ๊บมันก็จะซ้ออันนี้ตูดมันนะครับหมุนออกมาฟิล์มใส่ตรงนี้ฟิล์มเป็นฟิล์ม120นะครับเธอมีวิธีใส่ฟิล์มให้ดูแล้วใช่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนี้ครับลักษณะมันจะเป็นฟิล์มแบบใส่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับส่วนดีเทลเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปแล้วกันมันก็บอกว่า use 120 ฟิล์ม only เท่านั้นใส่ฟิล์ม35มิลได้แต่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มแต่เราจะไม่พูดในคลิปนี้แล้วก็ปิดฝามันแล้วก็เวลาเราปรับรูรับแสงหรือว่า aperture เนี่ยคือตรงนี้มันจะมีคำว่า f ใช้ dial ใช้ไอตัวหมุนเนี่ยครับหมุนเวลาเราถ่ายเรามือเราจะถืออย่างนี้ใช่ไหมตัวนิ้วโป้งของเราอ่ะตัวนิ้วโป้งเราก็จะหมุนแล้วก็จะมองเห็นอีตัวเนี้ยตัวเลขครับมันจะเหมาะกับเราอ่ะเวลาเรามองจากข้างบนนะครับแล้วก็หมุนดูหมุนจนได้แบบทั้ง f stop ที่เราชอบแล้วก็เวลาวัดแสงผมใช้มือถือวัดเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันเดี๋ยวค่อยว่ากันแอปอะไรมิสเตอร์สักอย่างจำชื่อไม่ได้ชื่ออ่ะโอเควัดแสงกับรูปก่อนกับภาพที่เราจะถ่ายก่อนแล้วก็ถึงค่อยมาหมุนไอตัวไดอัลเนี่ยให้ได้ตามที่เราวัดแสงเพราะตัวกล้องเนี่ยมันไม่มีวัดแสงในตัวรุ่นหลังๆถึงจะมีแต่รุ่นประมาณนี้ยังไม่ค่อยมียังไม่ทำแล้วก็ลั่นก็หมุนก้านฟิล์มนะครับหมุนก้านฟิล์มลึบแล้วก็อย่างนี้อะไรแล้วมันต้องหมุนไปหมุนมาเพราะมันไปไม่ได้ละเนี่ยถ้ามันมีฟิล์มมันจะไปไม่ได้เห็นนะแล้วก็ต้องหมุนกลับมาแล้วปุ๊บมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่วิศวกรเนาะอย่างเงี้ยแล้วเราก็กดชัตเตอร์ปั๊บจริงๆมันชัตเตอร์มันต้องดังนะมันเสียเหรอมันเสียเนี่ยขายไม่ได้นะเราทำเสียหรือเปล่าก่อนจะถ่ายวิดีโอเนี่ยมันยังไม่เสียพอจะถ่ายวิดีโอปุ๊บมันเสียเป็นอะไรไม่รู้งั้นเดี๋ยวไปดูบอกมันสิด่ามันถ้าเสียน่าจะไปทิ้งเอาไปขว้างหัวหมายกให้คนอื่นสภาพเดี๋ยวมันจะดีละคิดว่าถ้าขายไม่ได้เป็นอะไรนะจะเอากลับไทยไปซ่อมผมว่ามันไม่ได้เสียแต่ว่ามันคงมีอะไรที่แบบเสื่อมอะน้ำมันอะไรข้างในเอาไปหาช่างอะเดี๋ยวก็ดีเหมือนทีวีอะไปเดี๋ยวไปดูภาพกันไปก็คือ Yashica Matte แล้วก็มา Yashica Matte อีกตัวนะครับแต่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวนั้นก็คือมีตัวรับวัดแสงครับเขาเรียก Light Meter แต่ว่าอันนี้รุ่นใหม่กว่าครับไหนเอามาวางเทียบกันตัวนี้ Yashica Matte อันนี้ไม่มีวัดแสงครับอันไหนคือวัดแสงชี้ตัวนี้วัดแสงเนี่ยมิเตอร์ครับมันเป็นตัวเซลล์ผมเรียกชื่อผิดขออภัยนะครับเป็นตัวเซลล์แสงเข้ามาข้างนี้แล้วก็ตัวมิเตอร์มันกระดิกให้เราแท็กซี่แล้วมีมิเตอร์ด้วยให้เรารู้ว่าแสงที่เรากำลังจะถ่ายเนี่ยเท่าไหร่เราก็จะได้เหมือนกัน
ใช่ด้านข้างเหมือนกันตระกูลแมทมันจะมีอีกก้านตัวเนี้ยครับเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตระกูลที่ไม่ใช่แมทยาชิก้าเฉยๆมันจะเป็นตัวหมุน อืม ตัวนี้ผมก็ตัวนี้ผม ตัวให ผมเพิ่งได้มาใหม่ แต่ว่าชัตเตอร์ไม่ดี ผมคอมเพลนกับคนขายว่า คนขายเขาบอกว่า ฉันไม่รู้มันอยู่ในคัพบอร์ดมาตั้ง25 ปีแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็เลยเดี๋ยวถ้ายังไง ผมว่ามันเสียแค่ตัวชัตเตอร์อะ มันเสียเพราะเธอกดอย่างเนี้ย คิดว่าเอาไปซ่อมที่ไทยน่าจะได้อยู่ อันนี้เสียไหม ตรงนั้นตอนนั้นถ่ายได้ ตอนนี้ก็เสียไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างข้างบนเหมือนกันหมดเลย แค่มันมีตัวรับแสงเพิ่มเข้ามา กับมีเซลล์ไทม์เมอร์ครับ ตัวตั้งไทม์แล้วกล้องคล้ายๆกันหนัก ต่อไปนะครับ มาที่ตระกูลโลไลผมมีหลายตัวเลย แต่ว่าวันนี้จะเลือกโลไลเอาตัวท็อปมาก่อนเลยอะไม่ได้พูดไปตามลำดับไทม์ไลน์ตัวนี้ชื่อโลไลเฟกนะฮะ หรือว่าโลลี่เขาอ่านยังไงไม่รู้ ในเน็ตก็บอกว่าฉันเรียกโลลี่ถ้าฉันพูดผิดก็ขออภัยด้วยนี่คนอังกฤษพูดนะ อืม แต่บางคนก็บอกว่าโลไลต้องให้คนเยอรมันมาต้องให้อาจารย์มตมาบอกละ อืม ว่ามันอ่านยังไงแน่เพราะมันเป็นกล้องเยอรมันไงงั้นผมขอเรียกที่ผมชอบแล้วกันผมชอบโลไลผมขอเรียกว่าโลไลแล้วกันโลไล อ่านแบบญี่ปุ่นก็จะเป็นโลลีขอ โลไลเฟกหรือโลลีเฟกกล้องก็ทวินเลนส์เหมือนกันนะครับก็เป็นก้านหมุนเหมือนกัน น่าจะออกปีใกล้ๆกันกับยาชิก้านั่นแหละคู่แข่งกันนะยุคนั้น ผมไปอ่านนะข้อมูลถ้ามันมีคำว่า DRP อะไรเงี้ยหรือว่า DRB จะเป็นกล้องที่ผลิตก่อนหรือว่าหลังสงครามโลกไม่รู้มันเป็นช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2ครับเพราะฉะนั้นกล้องพวกนี้มันก็จะอยู่ในคาบเกี่ยวกันระหว่างก่อนหรือว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2โลไลเฟกนี่ก็จะหนักกว่าโลไลคอร์ดนะเดี๋ยวผมเอาโลไลคอร์ดมาเทียบกันเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ เราดูว่าหนักไหม บริษัทเดียวกัน นี่เบากว่าอย่างเห็นได้ อ ชั ย่าง ด อย่างที่ผมบอกไปโลไลคอร์ดนี่จะดีไซน์ให้เบา แล้วลดวัสดุบางอย่าง มันเลยทำให้กล้องตัวนี้ถูกกว่าโลไลเฟกไปเท่าตัวเลย ก็เป็นกล้องที่มีทุกบ้านอยู่แล้วในอังกฤษผมก็ได้มาในราคาที่น่ารัก ส่วนเลนส์มันก็คล้ายๆกันนะครับมันภาพมันก็ได้ใกล้เคียงกัน ตัวนี้เบาถ่ายง่ายหน่อยชัตเตอร์ขึ้นตรงนี้นะง่ายดี ไม่ต้องหมุนก้าน อืม มันก็เลยเบาไงเพราะอีก้านเนี่ยผมว่าอีก้านเนี่ยก็หนักแล้วเนี่ยแล้วในตัวแมคานิกตัวฟันเฟืองมันอีกตัววิวไฟเดอร์มันก็ไม่เหมือนดีไซน์ไม่เหมือนกันนะตัวนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีกริดให้ส่วนของอีตัวยาชิก้ามีกริดตารางให้เวลาถ่ายอาร์คิเทคเจอร์ก็จะถ่ายง่ายอันนี้ผมว่าน่าจะถ่ายพอร์เทรตสวยคิดว่ามันเบาดีถือไปก็ไม่หนักกระเป๋ามากอันนี้จะเป็นตัวแรกๆปี1939ถึง1949ประมาณนี้มันมีซีรีส์ตรงเนี้ยครับมันมีซีเรียลไม่ใช่ซีรีส์ซีเรียลตรงเนี้ยคือสามารถเอาตัวเลขตรงเนี้ยแล้วไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็จะบอกได้ว่ามันผลิตปีไหนเว้ยรุ่นเนี้ยผลิตมา 12,000 เครื่อง12,000 ยูนิตก็จะบอกว่าปีไหนชื่อรุ่นอะไรเพราะหน้าตามันคล้ายๆกันไงแต่ตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันผลิตปีไหนมีกี่ตัวบนโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทริคง่ายๆตอนแรกผมก็ไม่รู้นะก็ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตกับอินเทอร์เน็ตนะครับโลไลคอร์ดอีกตัวหนึ่งโลไลคอร์ดมี2ตัวนะครับที่ผมมีนะตัวนี้จะใหม่กว่าเรทประมาณ160ละอันนี้มัน13อ่ะหลายปีนะเงินคุณปู่กับคุณพ่อเทคโนโลยีก็จะดีกว่าเทคโนโลยีการผลิตเดี๋ยวให้ดูเลนส์ก็ยังคง 3.5 เนี่ยผมมันเท่ากันไหมแบบ F เท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้รูรับแสงอยู่ที่ 4.5 ก็คือความกว้างที่แสงจะเข้าในกล้องนี้ได้ 4.5 อันนี้ความกว้างที่จะเข้าได้ 3.5 อันนี้เลนส์จะเจ๋งกว่าเพราะว่าถ่ายในที่มืดได้ดีกว่าอีตัวนั้นนะยิ่งเลขน้อยก็แปลว่าใช้เลนส์ที่ดีกว่าเนาะ
เอาง่ายไม่ต้องซีเรียสถ้า F 2.8 ก็จะแพงซึ่งก็จะแพงเกินไปสำหรับคนทั่วไปที่จะใช้ 2.8 ก็เป็นคนรุ่นใหญ่เข้าใจกันตัวนี้ก็เบาเหมือนกันครับโรไลคอร์ดตัวนี้ผมกะจะมาเล่นที่นี่ตัวนี้ได้มาราคาน่ารักมากแล้วกะไม่ขายแล้วตัวนี้กะจะเอากลับไทยด้วยเป็นโรไลคอร์ดนะครับตอนนี้ศุลกากรดูอยู่กะขายตัวนี้เดี๋ยวเอาขายเลยโรไลคอร์ดก็เป็นกล้องทวินเลนเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะเป็นตัวรองจากตัวโรไลเฟกอีกทีหนึ่งเพราะว่าใช้วัสดุที่ดีแหละแต่ว่าลดวัสดุบางชิ้นที่เป็นเหล็กลงจากตัวก้านหมุนก็เหลือแต่ตัวที่มันหมุนโฟกัสเป็นแบบเนี้ยเป็นลูกบิดเขาเรียกอะไรไม่รู้โอ้หนักจังเลยอย่างที่พี่กองพูดเนี่ยหนักแต่ว่าตัวเนี้ยเบากว่าตัวยาชิก้านะครับยาชิก้าหนักมากโอ้อันนี้จะอยู่ที่ไม่ได้ acting นะไม่ถึงกิโลแต่อันเนี้ยมันไม่ถึงกิโลจริงๆ700-800 กรัมมั้งช่างไหมเดี๋ยวช่างให้ดูเราไม่มีแต่ว่าไปดูในวิกิพีเดียได้ตัวนี้จะน้ำหนักเบาเป็นรู้สึกก็หนักทั้งคู่แต่ยาชิก้าจะหนักโลไลคอร์ดมันใหญ่กว่าด้วยคือประมาณเซนหนึ่งคือคอนเซปที่แก๊งไปอ่านมาครับคอนเซปของโลไลคอร์ดก็คือลดน้ำหนักของกล้องลงด้วยการลดวัสดุบางอย่างนะซึ่งเราไม่รู้หรอกแต่มันก็ทำให้พอน้ำหนักเบาปุ๊บคนยุคนั้นก็จะพกพาไปในใช้ไปท่องเที่ยวนี่พกเลยเหรอเนี่ยย้อนกลับไปที่ปี1930-1950เนาะคนสมัยนั้นก็จะอย่างเงี้ยนักข่าวกระเป๋าคงหนักประมาณ10 โลนักข่าวอย่างลุงบุญเสริมเนี่ยก็ใช้รุ่นประมาณนี้เนาะใครคือลุงบุญเสริมก็เป็นช่างภาพนักข่าวของเชียงใหม่นะครับตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้ว2 อันนี้อันไหนแพงกว่ากันที่นี่เหรอครับที่ไทยหรือว่าที่นี่ก่อนที่นี่ราคาเท่ากันเลยแล้วถ้าที่ไทยล่ะที่ไทยอันนี้แพงกว่ามันอยู่ที่ความนิยมมากกว่ากล้องเนาะเราพูดอย่างนี้ดีกว่า Made in Germany ถ้าอยู่อังกฤษเนี่ยอยากได้กล้องเยอรมันเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเพราะคนอังกฤษเป็นกล้องที่มีทุกบ้านไม่ได้มันเป็นกล้องที่ทุกบ้านมีมันไม่ได้แพงในยุคนั้นโรไลคอร์ดนะชอบมากเบากล้องสัญชาติญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมได้มาเป็นร้านที่ขายตรงข้ามบ้านนี่เองแต่ต้องส่งไปรษณีย์มันไม่มีหน้าร้านมันอยู่แต่ออนไลน์โอ้ตัวนี้หนัก2 กิโลกว่าครับเป็นมามิยา C33 ทวินเลนส์เหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับตัวของยาชิก้าดูนะครับรู้สึกว่ามันเหมือนพ่อกับลูกดูดิตัวห่างกันมากมันเปลี่ยนเลนส์ตรงนี้ครับเปลี่ยนเลนส์ได้ปกติทวินเลนมันเปลี่ยนเลนไม่ได้แต่อีตัวเนี้ยเปลี่ยนเลนได้คือดึงออกแล้วเปลี่ยนเลนได้เหมือนกล้อง SLR ส่วนตัวนี้วะอย่างนี้ตัว Viewfinder ก็ขึ้นแปลกๆนี่ครับความใสของ Viewfinder มันใสมากเนี่ยมันใสกว่าเยอะเลยหนักหน่อยนะตัวนี้รู้สึกว่าแบบที่นี่จะขายแพงมากประมาณ200 ปอนด์อัพเขาบอกว่าถ่ายพอร์เทรตดีมากถ่ายพวกนางแบบสมัยก่อนคือถ่ายนางแบบถ่ายโมเดลทั้งหลายแหล่ใช้กล้องตัวนี้นะครับปรับโฟกัสตรงไหนปรับโฟกัสตรงนี้ครับนี่ตัวโฟกัสอยู่ตรงนี้ก้านนี้ครับก็จะหมุนตัวนี้หลังละลายมากเพราะมันได้ f 2.8 คือรูรับแสงค่อนข้างกว้างทีเดียวหนักตายเลยถ้าถือไปเนี่ยเขาบอกว่าถ่ายนางแบบแล้วสวยเลยกล้ามขึ้นหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ผมรักมากฉันถืออยู่แป๊บนึงผมกะจะเอากลับไทยด้วยตอนนี้ก็เรารีวิวมาครบหมดละทุกอย่างเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้แต่ละตัวทั้งหมดค่าเสียหายเท่าไหร่โอ้ยหลายพันแล้วเนี่ย1,000 บาทหรือว่า1,000 ปอนด์แล้วเนี่ยเฮ้ยอีกอันนึงตัวโลไลตัวอีกอันนึงเป็นออโตเมติกแต่ตัวนี้เสียได้มาไม่ค่อยดีเราไม่พูดแล้วกันตัวนี้มีทั้งตัวรูรับแสง
คือเป็นรุ่นใหม่กว่า แต่ตัวนี้ไม่อธิบายละอกหักมากับตัวนี้ ซ่อมไม่ได้เหรอ น่าจะซ่อมได้แหละตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปซ่อมเหมือนน็อตมันหายไปตัวหนึ่งอะเอากลับไทยหมดเลย หนักแน่สำหรับกล้องฟิล์มกับแก๊งวันนี้ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับเคนฮามาร่าอาจจะไม่ใช้ชื่อแก๊งนะครับเพราะขี้เกียจอธิบายให้ฝรั่งก็จะเป็นช่องที่ขายกล้องอะไรพวกนี้อย่างเดียวเลย กับกล้องใหม่ๆที่ได้มาแล้วกระจายมันออกไปให้กับคนที่ชอบกล้องในอังกฤษครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่พอใจใครอะเอาทุบ ฟาด หัว แพง ตายนะเนี่ย แพงโอเคครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เราจะเอากลับบ้านด้วย มันได้เกิดเอาปิดเนี่ยมดอะเต็มกระเป๋าหมดแล้วเนี่ย มันนี่ที่ผมเล็งๆไว้ที่2 อันที่ผมจะเอากลับ จริงๆผมชอบโรไลเฟก กี่ นะ บาทเนี่ยเสี่ยงไปกี่บาท โรไลเฟกเนี่ย แต่ว่ามันสภาพไม่ค่อยน่ารัก ผมชอบอันนี้โรไลคอร์ดตัวนี้เบา แล้วก็ใหม่ด้วย เท่าที่เรามีตอนนี้นะ2 ตัวนี้ต้องกลับแน่นอน